อันนี้ต้นอะไรนะครับ ต้นใหม่ อ๋อเอาไปทำอะไรครับเนี่ย ทำบอนไซ ว้าวได้กี่ต้นแล้วครับวันเนี้ย ได้3 ต้นแล้ว โอ้ทีมงานบอนไซครับแจ๋วไหมครับแจ๋วไหม เดี๋ยวครับเยอะแล้ว ทีมงานคนหาต้นข่อยครับนี่อาจารย์อ้ำครับ อาจารย์นิกแล้วก็อาจารย์แบงค์ครับ คนที่ขุดนี่ก็คืออาจารย์อะไรนะฮะอาจารย์พีนะครับนี่ขุดต้นข่อยอยู่นะครับอุ้ยสวยอ่ะสวยอ่ะสวยไหมสวยไหมอืมของแท้ไหมของแท้ไหม แล้ว แท้แน่นอนแท้เหลา เขียวครับ อืม เราตัว เหลาตัว